สุดท้ายได้หมดไปในตอนนี้มันเจ็บจนเกินรับไหวหัวใจจงหลับไหลไปเสียทีมันผิดที่ฉันเดินที่เฝ้ารักฉันทำให้เธอนั้นมองข้ามไปเป็นผิดที่ฉันเองที่ง่ายนะของตายก็มีความหมายแค่นั้นมันผิดที่ฉันยอมยกใจให้เธอไปมันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้สุดท้ายได้หยุดไปในตอนนี้ความเจ็บปนความเสียใจรักถึงมาไปจงจากไปใจนะครับมีท่อนแรปด้วยใช่ครับอันนี้เนื้อนี่เขียนเองมั้ยใช่ครับผมแต่งเองครับแล้วดนตรีล่ะครับดนตรีนี่ทำกันเองหรือใช่ครับผมก็ทำแบ็คกิ้งแท็กมาเองครับเหรอครับครับผมโหพวกคุณมีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอครับมันก็มีคนรู้จักบ้างไงพี่ก็ไปให้เขาช่วยทำหน่อยเพราะว่ามันต้องใส่ท่อนแรปไปอะไรเงี้ยโอเคลองมาฟังคอมเมนต์จากกรรมการบ้างนะครับเริ่มจากป๋าครับเชิญครับโอ้โห
อันนี้ยอมรับเลยครับว่าฉันมองตัวเธอผิดไปครับเดินขึ้นเวทีมาที่ดูกะโหลกกะลามากคือเพิ่งเห็นด้วยซ้ำไปว่าเดี๋ยวลองเปิดให้ดูถุงเท้าหน่อยดิครับดูสีถุงเท้ามันโอ้ใช่ครับใช่แล้วครับสีไม่น่าห่วงเท่าใบครับชัวร์แล้วคือเออจริงฉันมองตัวเธอผิดไปว่ะพอร้องขึ้นมาคำแรกเท่านั้นก็รู้ว่าไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดาแล้วเพลงนี้ก็อย่างที่พวกเราทราบกันมันเป็นเพลงร้องยากมันเป็นเพลงปราบเซียนนะฮะเอาอยู่หมดเลยนะครับท่อนฮุกไอ้พวกคำที่มันเป็นคำร้องยากๆทั้งหลายคำตายเดี๋ยวต้องเอื้อนด้วยเนี่ยนะเช่นไอ้ตรงคำว่ามันผิดหรือว่าที่ฉันยอมยกใจเนี่ยนะฮะโอ้โหเอาอยู่หมดเลยมันผิดที่ฉันยอมยกใจท่อนแรปเนี่ยถ้าในเชิงของโครงสร้างดนตรีผมชอบนะฮะใส่ท่อนแรปเข้าไปทำให้มันดูทันสมัยขึ้นเพลงนี้แต่ในเชิงเนื้อหาของเนื้อแรปสำหรับผมนะผมถือว่าในยุคนี้ที่หูแรปเปอร์ใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเนื้อคุณต้องคมกว่านั้นผมตื่นเต้นกับทีมนี้แล้วครับแล้วผมตื่นเต้นแทนนอนน้อยแล้วฮะว่าจะแก้เกมอย่างไรครับขอบคุณครับป๋าครับนิวครับเชิญฮะเห็นด้วยนี่คือแบบเพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นผู้หญิงร้องอ่ะอย่างคุณบีเนี่ยรอไว้ในใจอยู่แล้วล่ะว่าจะเอาเพลงอะไรแต่พอมาฟังเพลงนี้แล้วอ่ะคิดว่าหัวใจเขาน่าจะเต้นแรงมากเลยอ่ะแต่ตอนแรกๆคือแบบร้องน้องเขาร้องแบบอาจจะไม่ซ่าแต่จะมาซ่าจริงๆที่เป็นตัวของตัวเองคือช่วงแรปนี่คือดีมากๆเลยศิลปินนะคะที่เจ๋งๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีวิธีการที่แบบเอาเพลงเก่าๆมานำเสนอให้มันเป็นเพลงในเอกลักษณ์ในของตัวเองซึ่งน้องอู๋ทำได้น่าประทับใจนะคะคือผมชอบมากนะครับบอกก่อนเลยว่าผมชอบเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเขา arrange เพลงดีและเขารู้ว่าโทนที่เขาใช้เสียงของเขาอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนเสียงสูงมากแต่เขาใช้โทนของเขาได้เหมาะกับเพลงแล้วก็ผมชอบลูกที่เขาใช้บางคำที่แบบว่าเหมือนแบบจิ๊กโก้ขี้เมาปากซอยมันสควีซมากมันบีบคันมากแต่ติงเหมือนกับป๋านิดนึงตรงเรื่องแรปครับผมรู้สึกว่าแรปอ่ะมันมาถูกที่ถูกเวลาแล้วแต่แค่สัดส่วนของแรปมันซ้ำไปซ้ำมาไปหน่อยรามที่เขาเขียนมามันธรรมดาไปนิดนึงถ้าเถิบมาหน่อยเป็นสีนครินทร์รถที่ไม่ค่อยติดเนี่ยผมก็จะเวิร์กมันคือว่าใช่คนละรามรามคำแรปไม่ใช่รามคำแหงเล่นหน่อยครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณคุณโอ๊ตครับ